สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูง่ายๆใช้เวลารวดเร็วนั่นก็คือข้าวผัดไก่สับพริกหยวกคลีนนะคะซึ่งช่วยเร่งการเผาผลาญจากพริกหยวกนะคะไปดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราก่อนค่ะขั้นตอนแรกจะใช้กระเทียมค่ะตามด้วยพริกนะคะแล้วก็เกลือค่ะตำทุกอย่างให้ละเอียดเลยค่ะตำนะคะตำด้วยความรวดเร็วนะคะจนละเอียดตามที่เราต้องการจ้าหลังจากนั้นเราไปใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะพอน้ำมันมะกอกร้อนสักนิดนึงเราใช้พริกนะคะที่ตำไว้ค่ะใส่ลงไปค่ะผัดนะคะให้พอมีกลิ่นหอมจ้าหลังจากนั้นใส่อกไก่ลงไปเลยค่ะผัดนะคะให้อกไก่นั้นสุกนะคะอกไก่จะสุกไวมากๆเลยนะคะในขั้นตอนนี้นะคะเราจะได้โปรตีนที่เยอะจากอกไก่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราใช้ข้าวสีนิลนะคะหรือข้าวกล้องสีนิลนะคะใส่ลงไปจ้า2 ถ้วยตวงผัดอีกรอบหนึ่งผัดอีกรอบหนึ่งนะคะจนแห้งค่ะหลังจากนั้นเลยนะคะเราก็จะใส่พริกหยวกค่ะแล้วก็หอมนะคะที่หั่นไว้ผัดเข้าด้วยกันค่ะผัดนะคะจนแห้งหลังจากนั้นใส่น้ำมันหอยคีโตลงไปจ้าซีอิ๊วขาวคีโตและสารแทนความหวานนะคะลงไปค่ะผัดไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้ข้าวผัดพริกหยวกอกไก่แบบอร่อยกันแล้วนะคะโปรตีนสูงมากๆลองไปทำกันดูค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี